วัสดีครับผมพี่เสือชาแนลวิถีเด็กใต้นะครับก็เดี๋ยวมี FC ขอมานะครับว่าอยากดูนกดอกแตงนะครับต่อนกดอกแตงให้ชมเยอะๆนะครับเดี๋ยวมันใกล้จะถึงเวลาแล้วแหละนะครับใกล้จะถึงช่วงที่จะได้ไปต่อนกกันแล้วนะครับแต่มันก็เป็นบางคู่นะครับที่อาจจะไม่มีลูกนะครับหรืออาจจะมีลูกแล้วหรือลูกอาจจะบินได้แล้วนะครับก็ยังอยู่ในช่วงที่มันกำลังทำรังอยู่นะครับแต่เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยผมจะไปต่อให้ชมนะครับก็เป็นเวลาช่วงบ่ายแล้วพอดีว่ามีน้านะครับน้าเขามาพอดีนกเขาหลุดนะครับแล้วเขาอยากได้นกนะครับผมก็อาสาเดี๋ยวจะไปต่อให้นะครับแต่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวไปชมมันก่อนนะครับแล้วก็พอดีว่านกแก่นะครับที่ผมไปต่อได้ที่ทำงานนะครับเมื่อวันนั้นนะครับที่ผมบอกว่าเปิดดอกตั้งแต่วันแรกที่ได้มานะครับก็ผมได้อัดคลิปเสียงมันไว้แล้วนะครับแต่ก็ได้ไม่เยอะนะครับเพราะตอนนั้นเนี่ยผมอาบน้ำอยู่แล้วก็ได้ยินเสียงมันนะครับเนี่ยผมแขวนไว้ตรงเนี้ยนะครับแล้วมันก็เปิดดอกพอดีผมก็เลยออกมาจากห้องน้ำนะครับแล้วก็ตั้งกล้องรู้สึกว่ามันจะร้องได้ไม่กี่เพลงนะครับแต่ก่อนหน้าที่ผมอาบน้ำเนี่ยมันร้องไปหลายเพลงอยู่นะครับก็เดี๋ยวมาฟังคลิปเสียงกันก็อย่างที่ผมบอกแหละนะครับถ้านกมันกล้าร้องเนี่ยนะครับไม่เกิน3 วันนะครับแล้วนกแก่เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลามันร้องออกมาเนี่ยมันจะร้องเต็มเสียงนะครับมันจะร้องเต็มเสียงของมันเลยนะมันจะไม่กักเหมือนลูกเสือนะครับแต่มันจะเปิดยากกว่าลูกเสือนะครับแต่ถ้าตัวไหนที่มันร้องเนี่ยมันก็จะร้องออกมาเลยนะครับเต็มเสียงเลยนะครับเดี๋ยวค่อยไปฟังเสียงเจ้าตัวนี้กันนะครับโอเคเดี๋ยวตอนนี้ขอเวลาไปต่อนกก่อนก็วันนี้เดี๋ยวจะพาเจ้าทาโร่ไปนะครับเพราะตอนนี้เป็นเวลา4 โมงเย็นแล้วนะครับน่าจะใช้เวลาไม่นานต้องพานกร้องไปนะครับโอเค